ำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครใหม่ที่เข้ามาแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงเมตาครั้งยิ่งใหญ่อันนี้พูดจากใจจริงๆว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ทุกคนต้องมีและทุกคนเนี่ยต้องรอคอยนะตัวมันจะเก่งจะบั๊กแค่ไหนเดี๋ยวเราเจาะลึกที่สกิลให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้กันเลยว่าตัวนั้นมันโหดจริงหรือเปล่านะและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถพิเศษของฮิเมโกะกันก่อนว่าตัวมันทำไมถึงเก่งถึงบั๊กถึงต้องรอคอยนะครับสำหรับในส่วนของสกิลความสามารถพิเศษของฮิเมโกะเนี่ยก็จะเป็นเมื่อการโจมตีพื้นฐานหรือสกิลใช้งานของผู้เล่นสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายที่ถูกตึงมันจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเพิ่มเติมเท่ากับ 450% ของพลังโจมตีของผู้เล่นและมอบสถานะ1สแต็กเนี่ยให้กับเป้าหมายนะครับเป็นระยะเวลา8วิสามารถสะสมได้สูงสุด5สแต็กและแต่ละสแต็กจะลดค่าป้องกันของเป้าหมายลง150หน่วยเมื่อผู้ใช้นะครับเสียพลังชีวิตเนี่ยพวกเขาจะฟื้นฟูพลังแห่งความโกรธนะครับเมื่อพลังแห่งความโกรธเนี่ยเต็มจะเข้าสู่สถานะดุร้ายนะครับและเมื่ออยู่ในสถานะดุร้ายนะครับความเสียหายเพิ่มเติมของการทำลายล้างชั่วร้ายของพยากรณ์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะครับในสกิลตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสกิลที่เอาไว้คอมโบกับตัวที่ถูกตึงนะครับจากเป้าหมายที่ถูกตึงเนี่ยจะมีการโดนบูสต์ดาเมจนะครับอยู่ที่450%นะครับในการสร้างความเสียหายกายภาพเนี่ยเพิ่มเติมนะครับตรงนี้หลังจากที่เราได้ดูความสามารถพิเศษของตัวฮิมิโกะไปแล้วเราก็อาจจะยังไม่เข้าใจสกิลแบบลึกๆดังนั้นเราจะต้องไปดูที่ตัวสกิลอัลติเมทกันต่อว่าสกิลมันเป็นรูปแบบไหนสำหรับสกิลอัลติเมทของตัวฮิมิโกะนะครับจะเป็นการขว้างธนูใส่เป้าหมายปัจจุบันสร้างความเสียหายทางกายภาพเท่ากับ 500% ของพลังโจมตีผู้ใช้และจะมอบสถานะตึงในสถานะตึงจะลดความเร็วโจมตีลง 50% นะครับเป็นระยะเวลา 15 วิเป้าหมายปัจจุบันและศัตรูเสมือนนะครับแบบซุ่มให้ความสำคัญกับหน่วยโจมตีระยะไกลและใช้การตึงเนี่ยเมื่อเป้าหมายนะครับที่ถูกตัวใดตัวหนึ่งตึงไว้อยู่ได้รับความเสียหายจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเท่ากับ 1,300% ของความเสียหายที่เป้าหมายเนี่ยที่ถูกตึงนะครับได้รับการตึงจะคงอยู่เป็นระยะเวลา 15 วิและสามารถตึงศัตรูเนี่ยได้สูงสุด 12 ตัวเมื่อเป้าหมายนะครับที่ถูกตึงเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งตายจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 3,000% ของพลังโจมตีของผู้ใช้แก่เป้าหมายอื่นทันทีนะครับและลบผลของการตึงออกนั่นเองสำหรับสกิลนี้นะครับให้พูดง่ายๆเลยก็จะเป็นการขว้างในส่วนของธนูเนี่ยไปใส่ตัวที่เรากำหนดหลังจากนั้นนะครับมันจะมีการทริกเกอร์เนี่ยไปหาได้อีกตัวหนึ่งซึ่งจะเลือกเป้าหมายเนี่ยเป็นโจมตีระยะไกลและก็จะทำการตึงไว้เลยทั้ง2ตัวหลังจากนี้เมื่อตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในการตึงนะครับแล้วมันมีการโดนตีไม่ว่าจะจากตัวไหนตัวอะไรก็ตามเนี่ยจะมีการโดนสร้างความเสียหายอยู่ที่ 1,300% นะครับของดาเมจครั้งนั้นนั่นหมายความว่ามันจะคูณไปแบบเยอะเลยนั่นเองนะครับบอกเลยดาเมจแรงมากๆและเมื่อเป้าหมายตัวนั้นๆที่อยู่ในสถานะตึงเนี่ยมันตายนะครับมันก็จะมีการระเบิดตัวอื่นๆนะครับที่อยู่ในสถานะตึงเหมือนกันเนี่ยดาเมจเท่ากับ 3,000% ของพลังโจมตีผู้ใช้หรือก็คือตัวมันเองนั่นเองนะครับบอกเลยว่าแรงคืออ่านแค่สกิลเบื้องต้นแค่เนี้ยมันก็เก่งแบบสุดๆแล้วนะคุณผู้ชมและต่อมานะครับในสกิลแสดงความสามารถเนี่ยสกิลนี้นะครับลูกศรผนึกปีศาจยิงศัตรูนะครับผนึกปีศาจสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเท่ากับ 700% ของพลังโจมตีผู้ร่ายเวทแก่ศัตรูนะครับที่อยู่ในเส้นทางและสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตนะครับที่ถูกเรียกออกมาที่ไม่ใช่ระดับสูงได้โดยตรงนะครับทุกครั้งที่พันธมิตรของเราเนี่ยได้ใช้สกิลอัลติเมทเราจะได้รับ Awakening 1 สแต็กเมื่อใช้สถานะลูกศรผนึกปีศาจนะครับจะมีการ
หักในส่วนของตัว Awakening เนี่ย3สแต็กนะครับเพื่อเพิ่มความเสียหายของสกิลลูกศรผนึกปีศาจนั่นเองนะครับอยู่ที่ 1,400% ของพลังโจมตีเราเองพร้อมด้วยการดูดเลือดนะครับ 100% และสร้างความเสียหายจริงเนี่ยเท่ากับนะครับ 80% ของพลังชีวิตอสูรชั้นยอดนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเก่งนะสกิลนี้ก็เก่งเห็นไหมแล้วสกิลต่อมานะครับความเร็วจิตเนี่ยทักษะลับเจ้าสกิลตัวนี้ทุกครั้งที่ศัตรูตายเนี่ยครับให้ใช้บัฟเนี่ยกับศัตรูแบบสุ่ม1ตัวและจะได้รับนะครับสปีดเนี่ย1สแต็กนะครับสามารถสะสมได้สูงสุด20ครั้งนะครับและแต่ละสแต็กของสปีดเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีถาวร 15% นะครับบอกเลยว่ายิงโคตรเร็วนะสำหรับตัวเนี้ยยิงระเบิดอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมจากที่ลองอ่านสกิลมาแล้วเนี่ยมันเป็นได้ทั้งตัวตีบอสเลยนะครับแล้วก็ตัวตี PVP PVE เนี่ยบอกเลยว่าคุมกำเนิดหมดนะครับสำหรับสายตีเร็วนะจะบอกให้ก่อนเลยตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของสกิลสุดท้ายของมันนะครับก็จะเป็นสกิลคามิยะของมันเลยเนี่ยทักษะพิเศษนะครับการโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาส 70% นะครับที่จะยิงลูกศรเพิ่มไปยังเป้าหมายปัจจุบันหากยิงลูกศรเพิ่มไปในขณะที่เป้าหมายเนี่ยยังคงทำงานอยู่และมีหน่วยศัตรูเนี่ยที่มีคุณสมบัตินะครับอยู่ในสนามลูกศรก็จะถูกยิงไปยังหน่วยศัตรูนั้นอีกด้วยนะครับโดยแต่ละลูกศรนะครับจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ย300% ของพลังโจมตีผู้ใช้เมื่อพลังชีวิตปัจจุบันของผู้ใช้สูงกว่า 80% นะครับการโจมตีปกติหรือสกิลใช้งานเนี่ยจะใช้พลังชีวิตนะครับ 30% เนี่ยเป็นระยะเวลา10 วินะครับเพื่อลดการป้องกันทางกายภาพของเป้าหมายลงเนี่ย30%นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดเนี่ย1ครั้งทุก15วินาทีนั่นเองนะครับก็คือว่าไปทำการลดเลือดตัวเองเนี่ยเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามมีตัวการลดป้องกันกายภาพลงนะฮะหรือก็คือการเจาะเกาะนั่นแหละถ้าให้พูดตรงๆเนาะเห็นไหมว่าตัวละครแม่งโคตรเก่งนะครับและเซิร์ฟเวอร์นอกแบบเป็นตัวที่โกงมากในตอนนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวมันนะครับมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นในการผลึกทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดได้เต็มที่ถึง12ตัวนะครับและในทั้งทีมนั้นเวลาโดนผลึกไปแล้วความสามารถในการโจมตีเร็วเนี่ยจะลดลงถึง 50% นะครับไม่พอนะก็คือมันสามารถที่จะระเบิดได้ด้วยโดยที่ฝั่งเรามอนเตอร์ตัวเล็กๆหรือว่าจะเป็นตัวเพื่อนๆเนี่ยที่ไปทำการโจมตีตัวที่ผลึกไว้ตัวที่ผลึกตัวอื่นๆนั้นจะโดนดาเมจด้วยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโกงมากเซิร์ฟเวอร์นอกนี่ก็คือตัวมันมาแรงมากเพราะว่าเขานิยมเอามาเล่นกับพวกตัวทีมมังกรฟ้านะครับที่เป็นตัวของอาร์ทิมิสที่เป็นสายนักยิงเพิ่มความเร็วตัวมันเนี่ยมีสแต็กที่เพิ่มความเร็วค่อนข้างสูงอยู่แล้วด้วยนะครับคือตัวมันเพิ่มความเร็วแบบเยอะมากและเป็นตัวที่เพิ่มความเร็วเนี่ยได้เยอะที่สุดแล้วนะครับเร็วกว่าเมดูซ่าหลายเท่าเลยก็คือมันสามารถที่จะเพิ่มความเร็วเนี่ยได้20สแต็กนะครับ1สแต็กเนี่ยอยู่ที่ 15% นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่ามันจะมีการโจมตีเร็วอยู่ที่ 250% ไม่รวมของตัวอาร์ทิมิสถ้ามีตัวอาร์ทิมิสด้วยบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูสกิลน้องกันสักนิดหนึ่งว่าสกิลน้องมันเป็นรูปแบบประมาณไหนนะเดี๋ยวเราไปลองสกิลตัวน้องกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคุณผู้ชมสำหรับเบื้องต้นเลยนะครับนี่ลงมาปุ๊บนะครับมีการยิงแล้วมันก็จะมีการยิงกระจายแบบนี้ได้ด้วยนะและมันก็จะมีแบบยิงทะลุได้ด้วยแล้วเคลียร์มอนกระดูกอะไรได้ค่อนข้างง่ายเงื่อนไขสกิลเบื้องต้นนะครับเราสามารถที่กำหนดเป้าหมายได้ว่าเราจะเลือกไปยิงที่ตัวไหนแล้วมันจะมีการทริกเกอร์หรือว่าชิ่งเนี่ยไปหาได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องลุ้นเอาว่ามันจะเป็นตัวไหนที่เป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับแบบเลือกเป้าหมายก่อนก็ระยะไกลนะครับก็จะมีตัวของตัวฮิลแล้วก็ตัวของนักยิงอีก2ตัวใน3ตัวนี้ไม่รู้จะไปที่ใครต้องลุ้นเอาแต่เงื่อนไขที่1เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดได้แบบแน่นอนเลยว่าเราจะเลือกใครเนาะซึ่งผมเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันถึกด้วยทีนี้ไอ้พวกเพื่อนเวลามันตีไอ้ตัวหลังที่โดนเชื่อมไว้อยู่มันก็จะได้เจ็บนะครับแล้วเวลามันตายมันก็ได้ระเบิดอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะซึ่งผมจะใส่ไปที่ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมระเบิดปุ๊บตายนะครับดาเมจ 1,300% มันไม่ใช่เล่นๆนะครับมันจะหายได้แบบนี้เลยนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับบอกเลยว่าตัวมันโกงมากแล้วมันสามารถที่จะผลึกไว้ได้15 วิเลยนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะผลึกได้เรื่อยๆเนาะ
ดังนั้นนี่แหละนะครับคือความเก่งของตัวมันเลยที่แบบโกงในณปัจจุบันณตอนนี้นั่นเองคุณผู้ชมอ่ะนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะอาจจะยังไม่จุใจนะครับเดี๋ยวไปให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมซึ่งเราก็ต้องดูนะว่าตัวตีตัวไหนอยู่นะครับจะได้แบบทิกเลอร์ไปหากันได้ง่ายๆหน่อยมีนักตีไกลอยู่นะครับก็ต้องลุ้นเอาแล้วแหละเฮ้ยน้องจะตายว่ะแต่น้องมีฮิลเลือดที่แรงเวอร์นะบอกไว้ก่อนเลย ซึ่งไอตัวนี้มันตีเราอยู่แต่ไม่เอานะครับมีใครตีมันบ้างอะไอตัวนี้มันก็จะตายแล้วนะครับผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันก็น่าจะโดนตีแล้วก็ทิกเกอร์ไปหาอ่ะกระจายไปเห็นปะคือมันโดนสกิดนิดเดียวอะแต่ดาเมจอะ1,300%นะครับดังนั้นเนี่ยมันแรงมากนะคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนเลย ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยรอตัวนี้นะครับมันเป็นตัวที่แบบโกงมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะติดเรทหรือเปล่าเมื่อวานทำคลิปลงไปนะครับแต่ว่ามันติดเรทอะคือผมเองก็ไม่อยากจะลบหรอกนะแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมถ้าผมไม่ลบอะผมก็จะโดนปิดช่องเอานะครับคือดังนั้นเนี่ยในบางสิ่งบางอย่างผมก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเนี่ยให้มันมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำตัวใหม่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ